หลังจากปล่อยเอพิโซดหนึ่งมาก็เป็นคนชวนเราไปลงสนามไม่ก็อยากให้ไปจอยกันนั่นก็ทำให้เราอยากเข้าห้องออนไลน์ให้ได้แต่ขึ้นว่าอยากมาแสดงว่ามันยังติดอะไรอยู่ใช่ไหมนี่เลย Safety Rating ของ Assetto Corsa Competizione หลายๆคนที่มาดูตอนนี้ก็น่าจะเห็นภาพความทุลักทุเลบางอย่างที่ก็คงคล้ายๆกับของเราแหละเพราะมันเป็นเรื่องที่ขึ้นยากแต่ลงง่ายยิ่งเฉพาะตอนที่แบบเพลอๆแล้วก็นะ ในวิดีโอนี้เลขจะดูดีหน่อยนะครับเพราะว่าเราขับผ่านมาสักพักแล้วแต่ตอนลงไปต่ำๆเนี่ยคือ30กว่าได้จากเป้าหมาย50และถ้าถามว่าทำไมต้อง50คือ e-motorsport เนี่ยที่เราจำได้นะก็คือว่าถึงแม้จะไม่ใช้ใบอนุญาตพวก Fun Race อะไรพวกนี้ก็ยังต้องการ Safety Rating ที่ประมาณ50ขึ้นไปพูดง่ายๆคือรับประกันว่าไอ้หมอนี่จะไม่จู่ๆเปิดโหมดเบิร์นเอาท์ขึ้นมาพร้อมกับเป็นนักขับที่หัวร้อนช้าหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าเราเองก็ยังมีหลุดๆอยู่บ้างและปูเรื่องเซฟตี้มาขนาดนี้เนี่ยก็ต้องมีเรื่องเล่ามาด้วยจริงไหมเหตุการณ์ต่อไปนี้เนี่ยเราเชื่อว่าเป็นอะไรที่หลายๆคนได้ประสบภัยมาคล้ายๆกันลองนึกภาพก่อนว่าคุณกำลังขับอยู่บนสนามและรถมันเสียหลักด้วยสัญชาตญาณเนี่ยคุณก็หักพวงมาลัยเพื่อที่จะประคองรถให้มันถลายไปน้อยที่สุดจะได้ไม่ต้องตกสนามแล้วก็เสียเวลามากกว่าเดิมแต่ในระหว่างที่รถของคุณกำลังจะกลับมาทรงตัวได้เนี่ยก็โอ้รถคันข้างหลังลดความเร็วไม่ทันแล้วก็ชนเข้ากับด้านข้างของรถที่ยังไม่ทันจะกลับเข้าที่ดีหลังจากนั้น Race Control ก็ประกาศว่าเขาจะตัดแต้มพวกคุณทั้งคู่ผู้ใช้รถใช้ถนนบ้านเราเนี่ยจะนึกถึงคำว่าประมาทร่วมแน่ๆซึ่งไอ้เคสดึงรถกลับเรามองว่ามันไม่แฟร์ที่สุดแล้วโดยเฉพาะกับคนที่โดนชนมันมีเคสอื่นอีกแหละแต่ว่าเราเก็บภาพนี้มาได้พอดีก็เลยคิดว่าเป็นจังหวะที่เหมาะที่จะเอามาเล่าเพราะหลังจากศูนย์ประกาศปรับเรตติ้งแล้วเนี่ยมันก็ไม่เรียลไทม์แปลว่าต้องมานั่งลุ้นอีกว่าเลขเนี่ยมันจะตกหรือไม่ตกซึ่งบางครั้งพอไม่ใช่เคสใหญ่เขาก็ไม่ลดเลขเราในขณะเดียวกันพอขับไปเลขมันก็ขึ้นได้เองเหมือนกันทีนี้ถ้าสงสัยว่าจะไปเพิ่มเรตติ้งได้ยังไงเนี่ยมันต้องพึ่งการแข่งขันเท่านั้นฮะเพราะว่ามันเป็นจุดที่เช็คได้ว่ารถชนหรือไม่ชนสิ่งที่ต้องทำคือช่วงที่เบียดแซงกันเนี่ยต้องไม่เกิดการคอนแทคจะดีที่สุดเกี่ยวได้แหละแต่คะแนนน่าจะไม่ขยับต้องไม่แตะกันถึงจะได้บวกเพิ่มและอย่างที่บอกไปพอชนก็มีลดฟังดูง่ายเนาะความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ข้อดีของการเป็นเกมคือมันมีระบบเรดาร์มาช่วยทำให้เห็นรถใกล้ๆได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเป็นสายเอาจริงก็ต้องอาศัยการฟังจากสปอตเตอร์เท่านั้นซึ่งไอ้ตรงบีบคันตรงนี้เนี่ยคนขับก็ต้องเป็นคนตัดสินใจว่าจะทำอะไรกับไอ้พื้นที่ที่เหลืออยู่เพื่อไม่ให้รถมันสะกิดกันพอยิ่งเป็นมือใหม่ก็ยิ่งรับรู้ที่ว่างได้น้อยทำให้การตัดสินใจมันลงไปเหลือแค่จะเกี่ยวไปเลยหรือลงไปตบฝุ่นแต่นั่นคือกรณีที่แข่งกับคนด้วยกันกับพวกบอทเราเห็นมาหลายเกมแล้วว่ามันจะให้ความสำคัญกับการเกาะลายหรือว่าการเข้าเช็คพอยต์มากกว่าที่จะระวังไปชนคันอื่นเพราะว่ามันไม่ได้ผลกระทบไงทำให้หลายครั้งพวกเขาเบียดเข้ามาโดยที่ไม่สนรถของผู้เล่นเลยและทำให้การป้องกันตำแหน่งดูจะสูญเสียอะไรเยอะมากจนเราได้มานั่งทบทวนสักพักคนช่วงหัวร้อนไปเราก็เห็นอย่างหนึ่งที่กีฬาที่มันต้องใช้สนามร่วมแชร์กันอยู่นั่นก็คือว่ามันต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้างรถแพงๆพวกนี้ก็หนีไม่พ้นเราเลยเห็นข้อดีอย่างแรกๆเลยของซิมเนี่ยก็คือซับยังอยู่ครบเฉพาะกับเรื่องชนนะไออยากได้ของเสริมเนี่ยไม่ต้องยกมาพอยอมรับเรื่องอุบัติเหตุได้แล้วเราก็พบว่ามันเป็นกีฬาที่ต้องอยู่กับตัวเองนานพอสมควรเพราะคนที่จะเอารถขึ้นจากสนามหญ้าได้ก็มีแค่คนขับหรือจะไปกู้ตำแหน่งก็คนเดียวกันสปอตเตอร์วิศวกรอะไรพวกนี้เขาก็มาทำให้ไม่ได้ยกเว้นจะเป็นขั้นที่แบบรถมันพังยับเยินไปแล้วฉะนั้นคนที่อยากแข่งจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่พร้อมจะอยู่บนสนามนานๆแล้วขั้นที่2คือพอพลาดไปแล้วพร้อมที่จะเอาตัวเองกลับลงมาสู่การแข่งขันต่อหรือเปล่าฟังดูเหมือนเราข้ามขั้นเนาะแต่มันก็คืออีกไอเดียหนึ่งเผื่อไว้ว่าจะได้แนะนำเกมไว้สำหรับทดสอบว่าจะมาสายนี้ไหวไหมอยากให้เราทำคลิปนั้นบอกมาได้แต่หลักๆตอนนี้คือรับได้ไหมที่จะขับอยู่อันดับท้ายๆของตารางเพราะว่าในโลกจริงเนี่ยมันก็ไม่มีโค้ดไปบังคับให้คนอื่นเขาเหยียบไม่เต็มร้อยนะส่วนการได้ลงแข่งกับบอทมันก็ช่วยเห็นภาพตอนที่สนามแน่นๆลักษณะมันเป็นยังไงลดความเสี่ยงที่จะไปชนคนอื่นได้เยอะอาจจะมีหงุดหงิดกับพวกมันบ้างแต่ก็ยังแนะนำให้ลองอยู่ดีอย่าเพิ่งไปอินการทำเวลาต่อรอบมากซ้ำไปกว่านั้นคือเราจะทำเวลาได้ดีขึ้นด้วยการมีคู่แข่งนี่ตัวอย่างสนาม Silverstone เราสามารถทำเวลา reference time ได้ด้วยการลงแข่งปิดท้ายกันที่ตารางอันดับจาก GT World หน่อยละกันขนาดระดับมือโปรแล้วก็ยังห่างกันเกือบนาทีได้แล้วทุกคนล่ะโอเคไหมที่จะต้องจบสนามห่างจากอันดับแรกไกลๆเราชื่อพลอตตี้และนี่ก็คือบันทึกคนอยากแข่งซิมตอนที่2ไว้เจอกันใหม่